นี่ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับผมอีกก็พี่เห็นน้องเดย์ยืนอยู่คนเดียวไงครับพี่ก็เลยว่าจะชวนไปเนี่ยไม่ไปพี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อน และผมก็โอเคกับการอยู่คนเดียวด้วยแต่ว่าน้องเดย์นี่คุณเลิกเรียกผมว่าน้องเดย์สักทีได้ไหมเอาก็ถ้าเกิดไม่เรียกอย่างนั้นเราจะให้พี่เรียกว่าอะไรล่ะครับ0058เหรอเดย์หรือว่าเดชาวุฒิเหรอยังมีครั้งที่สองนะผมว่านะ คุณไม่ต้องเรียกผมเลยน่าจะดีกว่าเสียเซลล์ไหมบอกตรงๆว่าไม่ ทำไมอะครับ นี่คุณไม่ฟังที่ผมพูดเลยเหรอผมบอกว่าผมอยากอยู่คนเดียวไงก็ไม่ครับ